กฎ30ข้อเปลี่ยนวิธีคิดจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ชนะครับในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับกฎแห่งความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับความสำเร็จของผู้คนทุกคนบนโลกเกิดจากความคิดหากคุณมีความคิดแบบคนร่ำรวยวันหนึ่งคุณก็จะร่ำรวยถ้าคุณมีความคิดของคนที่สำเร็จวันหนึ่งสิ่งที่คุณคาดหวังมันก็จะเกิดขึ้นในความเป็นจริงดังนั้นเราจำเป็นต้องฝึกปรือความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้และหนังสือเล่มนี้ครับจะเป็นคู่มือที่จะทำให้เราสร้างความคิดไปสู่ความสำเร็จนั้นในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ผมจะนำหนังสือกฎ30ข้อครับเปลี่ยนจากวิธีคิดจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ชนะทุกความสำเร็จของเราทุกโชคชะตาที่มันเกิดขึ้นมาจากความคิดทั้งหมดเลยประโยคนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายครับผมอยากจะนำบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังได้พัฒนาความคิดไปด้วยกันส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันอาจจะไม่เป็นจริงตัวตนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันจะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้จริงหรือเปล่าจริงไม่จริงไม่รู้ครับมันจะจริงก็ต่อเมื่อความคิดของเราเชื่อว่าเราทำได้ความฝันของเราจะไม่เป็นจริงก็ต่อเมื่อเราเชื่อว่าเราจะทำไม่ได้คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับมันขึ้นอยู่กับความเชื่อและความคิดทั้งหมดเลยความยากของการสร้างความคิดก็คือเจ้าความคิดนี่ครับมันจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นวัดค่าไม่ได้ด้วยนี่คือจุดที่ยากครับทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ได้ไปพัฒนาความคิดของตัวเองแต่กลับมองหาความสำเร็จภายนอกเช่นทรัพย์สินเงินทองสิ่งของต่างๆเพราะมันจับต้องได้มันมองเห็นได้ครับแต่ถ้าคุณอยากสร้างความสำเร็จให้ยั่งยืนความคิดคือขั้นตอนแรกคือถังน้ำใบแรกที่คุณต้องเติมให้เต็มครับก่อนที่ผมจะเข้าไปกฎข้อที่1ผมจะอ่านประโยคนึงให้คุณผู้ฟังนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณโบโดเชฟเฟอร์เขาเขียนบทนำไว้ได้ดีมากชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงครับเป็นกราฟที่ไม่มีความแน่นอนเลยชีวิตต้องเจอช่วงเวลาเหมือนฤดูกาลซึ่งมีช่วงฤดูร้อนที่ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมดและฤดูหนาวที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็ออกมาไม่เป็นชิ้นเป็นอันคุณก็ทำไม่สำเร็จเลยไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่คุณจะต้องเจอทั้ง2ฤดูกาลนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคนธรรมดามักคิดว่าชีวิตมีแต่ฤดูร้อนถ้าจะทำอะไรต้องสำเร็จไปเสียหมดสิแต่ผู้ชนะครับจะยอมรับว่าฤดูร้อนมันจะสลับกับฤดูหนาวตอนนี้ประสบความสำเร็จตอนนี้โชคดีแต่ในอนาคตปัญหาและวิกฤตอาจจะเข้ามาก็ได้และเขาพร้อมที่จะรับมือคนที่เป็นผู้ชนะพวกเขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับช่วงเวลาขาลงครับและไม่ปล่อยให้ฤดูหนาวมาทำให้หมดกำลังใจและผมกล้าบอกเลยว่าหลังจากนี้อาจจะเป็นฤดูหนาวในชีวิตของพวกเราก็ได้ไม่มีใครรู้เลยแต่คุณพร้อมหรือยังครับถ้าคุณอยากมีความคิดแบบผู้ชนะเตรียมรับฤดูหนาวเลยครับเพราะฤดูร้อนเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถสร้างขึ้นมาได้อยู่แล้วฤดูที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็สำเร็จไปเสียหมดฉะนั้นแล้วอย่าปล่อยให้เสียเวลาเปล่าประโยชน์ไปกับการเฝ้ารอว่าสถานการณ์หรือโอกาสจะเข้ามาเองไม่มีทางครับคุณจะสิ้นเปลืองพลังงานโดยการพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่าได้ทำแบบนั้นโอกาสคือสิ่งที่คุณจะต้องเข้าหาอย่ารอโอกาสอย่ารอความสำเร็จจากใครนี่คือประโยคแรกที่อธิบายคำนิยามของผู้ชนะในหนังสือเล่มนี้ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่กฎข้อที่1กันเลยและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือกฎ30ข้อจากคนธรรมดาเป็นผู้ชนะครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับทุกหนังสือในร้านเป็นหนังสือที่เราคัดเลือกมาให้และเป็นหนังสือที่จะทำให้ท่านมีวิถีชีวิตสู่ความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผมกล้ายืนยันกฎข้อที่1ครับหากพูดถึงความคิดของผู้ชนะผมชอบสิ่งหนึ่งที่เขาบอกกฎข้อแรกคุณต้องตัดสินใจครับ
คุณต้องกล้าตัดสินใจคนที่กล้าตัดสินใจทางเลือกให้ชีวิตตัวเองเป็นคนกล้าหาญครับเพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเลือกทางเดินชีวิตเลยปล่อยให้สภาพแวดล้อมความคิดเห็นของคนรอบข้างมาหล่อหลอมอนาคตของคนคนนั้นซึ่งตรงนี้มันอันตรายมากชีวิตที่คุณผู้ฟังเป็นอยู่ตอนนี้คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกเองหรือเปล่าครับความฝันที่คุณเขียนลงไปในไดอารี่เป็นความฝันที่คุณปรารถนามาจากตัวเองจริงๆหรือไม่ซึ่งตัวผมเองไม่สามารถตอบแทนคุณได้เลยคุณจะต้องตอบตัวเองการตัดสินใจมันยากเพราะอะไรตรงนี้คุณเชฟเฟอร์เขาเขียนไว้ค่อนข้างดีการตัดสินใจเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายคนโดยเฉพาะตอนที่จำเป็นต้องเสี่ยงหลายครั้งเราจะเจอทางแยกในชีวิตที่ถ้าเราเลือกทางใดทางหนึ่งเราจะกลับมาเลือกใหม่ไม่ได้ตรงนี้แหละครับที่มันจะมีความยากอยู่แต่ถึงอย่างไรแล้วคุณต้องตัดสินใจเพราะทุกการเติบโตจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องมีการตัดสินใจก่อนเสมอความกลัวว่าจะตัดสินใจผิดเป็นเรื่องใหญ่หลวงกลัวว่าจะต้องออกจากพื้นที่ปลอดภัยบางคนอาจอยากมีธุรกิจแต่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะออกจากงานประจำการออกจากงานประจำอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดก็ได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเลยมันจะผิดที่สุดเลยครับมันจะเป็นทางเลือกที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ประโยคนึงที่เขาเขียนเอาไว้เขาอธิบายคำว่าการตัดสินใจได้ชัดเจนการตัดสินใจทุกครั้งหมายถึงการตัดขาดครับคำว่าตัดและสินใจครับคำว่าตัดก็คือตัดออกส่วนสินใจก็คือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราการตัดสินใจก็คือการยอมตัดตัวเลือกบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดนี่คือคำว่าตัดสินใจครับทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังน่าจะมีการตัดสินใจที่มันยากในชีวิตอยู่คุณจะต้องตัดทางเลือกทางใดทางหนึ่งออกถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าทางเลือกนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีก็ตามเพราะเวลาที่เราต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเราต้องเลือกระหว่างอดีตกับอนาคตเราสามารถตัดสินใจว่าจะยึดติดกับสิ่งที่เรามีแต่คุณจะไม่มีอิสระในการพบโอกาสใหม่กับการเลือกออกห่างจากสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อที่จะไปพบกับอิสระใหม่แต่ระหว่างทางนั้นคุณอาจต้องเจอกับความท้าทายหากเรามองในระยะสั้นเราอาจจะคิดไม่ออกว่าทางเลือกไหนดีกว่ากันแต่ถ้ามองระยะยาวครับถ้าคุณผ่านไปอีก10 ปีแล้วมองย้อนกลับมาคุณจะชอบตัวคุณแบบไหนครับระหว่างแบบที่1ยึดติดกับโอกาสเดิมๆกับคนที่2ท้าทายโอกาสใหม่ๆคุณคิดว่าคุณจะชอบคนไหนมากกว่ากันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาธีโอดอร์ รูสเวลต์เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเราต้องยอมเสี่ยงเรื่องใหญ่แล้วได้ชัยชนะยิ่งใหญ่แบบนี้มันยังดีสักกว่าแม้ว่าจะเสี่ยงที่จะล้มเหลวก็ยังดีกว่าถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มพวกคิดอะไรง่ายๆที่ไม่เคยสัมผัสกับความดีใจหรือเสียใจสุดๆพูดง่ายๆก็คือการมีชีวิตที่ดีใจที่สุดกับเสียใจสุดๆไปเลยมันย่อมดีกว่าการใช้ชีวิตแบบผิวเผินเรียบๆไม่มีอะไรเลยเพราะคนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตง่ายๆผลลัพธ์ที่มันออกมามันก็ง่ายนั่นเองฉะนั้นครับนี่เป็นกฎข้อแรกของผู้ชนะผู้ชนะจะไม่ปิดกั้นตัวเองพวกเขาไม่ยึดติดกับสภาพการที่ไม่พอใจพวกเขากล้าทำอะไรที่มันเสี่ยงอันตรายได้เพื่อที่จะได้รับชัยชนะที่มันใหญ่กว่าเดิมดังนั้นครับสำหรับกฎข้อแรกเรียบง่ายและลึกซึ้งจงเป็นผู้กล้าตัดสินใจโดยเฉพาะทางเลือกของชีวิตถ้าคุณไม่ตัดสินใจแล้วปล่อยให้คนอื่นมาเลือกให้100%คุณจะไม่พอใจกับผลลัพธ์นั้นครับคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่มีแต่ความทุกข์เกิดจากที่คุณไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2เรียนรู้และเติบโตตลอดเวลาครับตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามการเรียนรู้เป็นอะไรที่อิงอยู่กับอิสรภาพของชีวิตผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่เขาได้เล่าเอาไว้มากคุณบิลเกตส์หากเราริบทรัพย์สินของเขาแล้วลักพาตัวเขาไปปล่อยไว้ในดินแดนที่เขาไม่รู้จักภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเขาจะกลับมารวยเหมือนเดิมเพราะเขามีความรู้มากพอที่จะสร้างองค์ประกอบความสำเร็จในชีวิตของเขานั่นจึงหมายความว่าความสำเร็จมันไม่ได้อิงอยู่กับพรสวรรค์ไม่ได้อิงอยู่กับต้นทุนหรือฐานะชีวิตที่คุณมีมาตั้งแต่แรกสมมุติว่าผมเกิดมามีต้นทุนแต่ผมไม่เรียนรู้ผมไม่พาตัวเองไปเติบโตเลยอีกหน่อยผมก็จะล้มเหลวครับผมจะกลายเป็นล้มละลายเลยผมจะอธิบายตรงนี้ว่าทำไมการเรียนรู้และเติบโตเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเพราะมันเป็นปรัชญาชีวิตครับการเติบโตเป็นส่วนหนึ่งของรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ถ้าเราไม่เติบโตถ้าเราไม่เรียนรู้เราสูญพันธุ์ไปนานแล้วครับนี่คือความเป็นจริงมนุษย์เรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งมีความซับซ้อนในการสื่อสารมันทำให้เราสามารถถ่ายทอดความรู้จากคนคนหนึ่งไปอีกคนคนหนึ่งได้
โดยเฉพาะหนังสือใช่ไหมครับถ้ามนุษย์ไม่มีความสามารถในการเรียนรู้ไม่มีความสามารถในการเอาความรู้ถ่ายทอดให้ผู้อื่นเราจะไม่มีทางเหนือไปกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยเรารู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือสิ่งมีชีวิตก็เพราะทุกอย่างที่มีชีวิตจะต้องเติบโตนี่คือรหัสพันธุกรรมแรกของพวกเราทีนี้ผมจะมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังมีกาลครั้งหนึ่งครับตำนานสร้างโลกของอินเดียโบราณเรื่องหนึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าตอนแรกพระเจ้าสร้างหอยแล้ววางมันไว้ที่ใต้ท้องทะเลครับชีวิตของพวกมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยมันแค่เปิดเปลือกหอยเพื่อที่จะรับสารอาหารแล้วก็ปิดเปลือกหอยไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่อย่างนั้นแหละครับเปิดปิดพระเจ้าเห็นแบบนั้นก็เลยนึกสนุกสร้างสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งขึ้นมานกอินทรีครับนกอินทรีเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูมีอิสระมากพระเจ้าให้อิสระมันที่จะบินและไปถึงยอดเขาที่สูงที่สุดด้วยตนเองได้มันแทบไม่มีขีดจำกัดในการเดินทางเลยแต่มันต้องแลกมาอย่างหนึ่งเจ้าอินทรีต้องแลกสิ่งหนึ่งกับอิสระของมันทุกวันมันต้องต่อสู้เพื่อหาอาหารครับมันจะต้องดิ้นรนยังไงก็ได้เพื่อที่จะมีอาหารตกถึงท้องเพราะถ้าไม่ดิ้นรนมันก็จะตายไม่มีอะไรตกถึงปากมันง่ายๆหากมีลูกอินทรีต้องออกล่าทั้งวันเพื่อหาอาหารให้เพียงพอแต่มันก็ยินดีแลกในที่สุดครับพระเจ้าก็เห็นว่าทั้งอินทรีและหอยต่างมีชีวิตรอดทั้งคู่แต่อินทรีมีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงมันสามารถคิดทำเดินทางเผชิญหน้ากับความท้าทายมันคือชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันในขณะเดียวกันเจ้าหอยกาบครับมันอยู่รอดก็จริงแต่ชีวิตมันดูเป็นสีเทามันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ฟังอยากมีชีวิตแบบอินทรีหรือหอยกาบครับผมเชื่อว่าคำตอบอยู่ในตัวของทุกท่านฉะนั้นนี่จะเป็นกฎข้อที่2ที่สำคัญมากผู้ชนะจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นพวกเขาอยากทำความรู้จักกับคนที่ตัวเองอยากจะเป็นผู้ชนะจะใช้ทั้งคำชมและคำวิพากษ์วิจารณ์เพื่อเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลาตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังเรียนรู้และเติบโตอยู่ครับหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นแต่โลกภายในของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนั่นแหละครับคือรางวัลที่คุณได้รับมันคือผลรางวัลจากการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นั่นเองนี่จะเป็นกฎข้อที่2ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่3จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เวลาครับใช้วันนี้อย่างรู้คุณค่าเวลาเป็นทรัพยากรที่ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนก็หาเพิ่มไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความ productive ขนาดไหนแต่1วันก็จะมีแค่24ชั่วโมงฉะนั้นการใช้เวลาให้รู้คุณค่าคือสิ่งจำเป็นชีวิตจะเป็นสิ่งที่ยืนยาวครับถ้าคุณรู้ว่ามันต้องใช้ยังไงหากพูดถึงเรื่องใช้เวลาจะมีอยู่ประโยคนึงที่เรามักจะพูดกันบ่อยก็คือการอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตครับจิตใจของเราจะคิดถึงเรื่องอื่นในขณะที่ตัวเราทำอีกอย่างหนึ่งเราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้เวลาของเราผ่านไปเรื่อยๆในหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกเอาไว้แบบนี้ครับเราควรตระหนักให้บ่อยขึ้นว่าทุกคนที่เราได้พบมีคุณค่าแม้แค่ไหนและทุกชั่วขณะที่เราได้สัมผัสมันพิเศษอย่างไรอย่างในตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะนั่งเฉยๆหรืออาจจะนอนอยู่ถ้าลองอยู่กับปัจจุบันดีๆจะรู้สึกว่ามันมีความสุขเล็กๆในตัวมันเองครับน่าเสียดายครับที่คนส่วนใหญ่หลายครั้งทำอย่างหนึ่งแต่คิดอยู่อย่างหนึ่งใจล่องลอยไปถึงเรื่องอื่นหรือบางครั้งเรากังวลเราเจอปัญหาและเราก็รู้สึกแพนิคหรือตื่นตระหนกมากกว่าตัวปัญหาจริงๆซะอีกผมชอบประโยคนี้ลองถอยออกมาดูเวลาที่คุณเจอปัญหาลองถามตัวเองดูว่าในอีก5ปีปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้วินาทีนี้มันจะยังสำคัญอยู่หรือเปล่ามันจะทำลายชีวิตคุณไปทั้งชีวิตจริงๆหรือไม่คำตอบส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่ครับอย่างมากก็คือคุณอาจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นสุขภาพทรุดโทรมไปนิดนึงเพราะคุณถูกกัดกินความเครียดแต่อีก5ปีไอ้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยครับมันจะไม่ได้อยู่ในหัวคุณเลยเพราะอีกหน่อยคุณจะผ่านไปได้อยู่แล้วและหากให้ผมพูดถึงคำแนะนำเรื่องของการบริหารเวลาผมจะอิงอยู่กับความสำคัญเท่านั้นเลยครับสิ่งที่เราทำมันทำให้เราเก่งขึ้นหรือไม่พัฒนาความคิดเรามากขึ้นหรือไม่ทำให้ตัวตนของเราเติบโตมากขึ้นหรือไม่งานที่เราทำตอนนี้มันสามารถทำให้ความปรารถนาในอนาคตเป็นจริงหรือเปล่าถ้าสิ่งที่เราทำอยู่มันวนอยู่ในกรอบนี้นั่นหมายความว่าเรากำลังทำสิ่งสำคัญครับแต่ถ้าเราทำอะไรก็ตามแล้วเราไม่ได้เก่งขึ้นเราไม่ได้เติบโตขึ้นเราอาจจะสูญเสียสุขภาพมากขึ้นด้วยนั่นคือสิ่งที่ไม่สำคัญทำยังไงก็ได้ให้เวลาส่วนใหญ่ตกอยู่กับเรื่องสำคัญครับนี่เป็นหลักการบริหารเวลาของผมเท่านั้นเลยครับและผมกล้าบอกเลยว่าการทำสิ่งสำคัญการทำสิ่งที่มันทำให้ตัวเองเติบโตมักจะเป็นสิ่งที่ยาก
มันก็จะต้องมีระเบียบวินัยเข้ามาจับนั่นเองฉะนั้นผู้ชนะครับผู้ชนะจะมีความสุขกับทุกวันเหมือนเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวพวกเขาจะมองและให้ความสำคัญกับคนรอบตัวอย่างที่เขาจะเป็นเพราะความสัมพันธ์การเติบโตการเรียนรู้ล้วนแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ชนะจะใช้ประโยชน์ของวันนั้นอย่างเต็มที่ครับนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่4จดจ่อกับกิจกรรมที่สร้างรายได้ครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณมีฐานะที่ดีมากขึ้นนั่นเองหากพูดถึงเรื่องของรายได้ครับอาจจะเรียกเป็นเงินเป็นชื่อเสียงหรือเป็นผลประโยชน์อะไรก็ตามแต่รายได้ของคุณเกิดจากผลลัพธ์ที่มันไปสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นและรายได้มันจะตามมาเท่านั้นเลยครับดังนั้นการจดจ่อกับกิจกรรมสร้างรายได้พูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจดจ่อกับกิจกรรมที่สามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นหรือแม้แต่ตัวท่านเองผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังผมอยู่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นผมเองก็ด้วยครับอยากมีฐานะมากขึ้นอยากมีชื่อเสียงอยากมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นถ้าเรามีความปรารถนาแบบนี้ครับคุณก็ต้องเพิ่มคุณค่าในตลาดของตนเองโดยการทำผลงานให้มากขึ้นคุณไม่สามารถหวังผลประโยชน์ที่มากขึ้นด้วยการทำผลลัพธ์เดิมๆแน่นอนครับนั่นคือความจริงทีนี้ปัญหาและคำถามที่มันจะตามมาก็คือแล้วถ้าต้องการสร้างผลงานเพื่อเพิ่มรายได้เริ่มยังไงล่ะเพราะพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับถ้าคุณต้องการเพิ่มผลลัพธ์เพิ่มผลประโยชน์ให้ชีวิตตัวเองคุณก็ต้องเพิ่มอัตราความล้มเหลวในชีวิตของตัวเองด้วยครับคำว่าอัตราความล้มเหลวในที่นี้คือการลองผิดลองถูกในสิ่งที่คุณต้องการทำแต่มันอาจจะไม่สมหวังแต่เมื่อคุณกล้าล้มเหลวเท่านั้นแหละความสำเร็จมันจะตามมาในภายหลังคุณจะเอาความล้มเหลวเป็นความรู้ต่อยอดไปเป็นบันไดสู่ความสำเร็จทุกความสำเร็จถูกสร้างมาแบบนี้ครับแบบนี้หมดเลยทุกความสำเร็จที่มันยั่งยืนเกิดจากความล้มเหลวนับร้อยนับพันครั้งผู้ก่อตั้ง IBM ครับวัตสันซีเนียเขาเคยกล่าวไว้กับพนักงานของเขาว่าหากคุณต้องการก้าวหน้าในบริษัทคุณก็แค่ต้องเพิ่มปริมาณความผิดพลาดเป็น2 เท่าครับเขาพูดแบบนี้จริงๆครับวัตสันรู้ว่าคนที่ไม่กลัวความผิดพลาดและไม่กลัวคำปฏิเสธจะสามารถผลิตผลงานที่สร้างรายได้ในภายหลังเพราะเขากล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าลองผิดลองถูกนั่นเองดังนั้นครับหากต้องการสร้างผลลัพธ์ผลประโยชน์ในชีวิตของตัวเองอย่ากลัวล้มครับล้มได้และก็ลุกให้ไวความล้มเหลวที่ว่าหากคุณยังเป็นคนอายุน้อยคุณจะลุกได้ง่ายดายมากต่อให้ความล้มเหลวมันจะใหญ่ขนาดไหนแต่อีกสักพักคุณจะหาทางลุกขึ้นมาจนได้ในที่สุดต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่5ครับจงเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่จงเป็นบุคคลที่กล้าสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นมนุษย์ทุกคนครับทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับมนุษย์ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอิทธิพลมากเราสามารถสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลกเราสามารถเอาชนะข้อจำกัดทางธรรมชาติได้จนกลายเป็นตัวเราในทุกวันนี้นั่นคือพลังของพวกเราครับยิ่งใหญ่ไหมครับฉะนั้นกฎข้อนี้สำคัญมากจงกล้าหาญมากพอที่จะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่หากเราต้องการมีชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปมันจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะเราอาจจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือเปล่าดังนั้นเรียนรู้บทเรียนทีละบทผู้ชนะจะต้องอยากทำให้สิ่งรอบตัวดีขึ้นโดยการทำให้ตัวเองดีขึ้นเสียก่อนคำว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในที่นี้คือการเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตหรือการเป็นผู้นำทั้งตัวเองและผู้อื่นต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เรามักจะเจอคนที่คร่ำครวญและกลด่าสถานการณ์ในชีวิตบอกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมนั่นคือความจริงครับชีวิตไม่ยุติธรรมและชีวิตก็ไม่สนใจเราด้วยว่าเราจะชอบหรือเปล่าแต่ความจริงก็คือเราจะรับมือกับความไม่ยุติธรรมนั้นอย่างไรต่างหากนั่นคือตัวกำหนดโชคชะตาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตผู้ชนะจะไม่ปล่อยให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์โดยการเฝ้ารอโอกาสจากคนอื่นหรือรอให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรผู้ชนะจะไม่ทำแบบนั้นครับดังนั้นท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนมีสิทธิตั้งแต่กำเนิดที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จแต่เราจะยอมให้ศัตรูของความสำเร็จมาฉุดรั้งเราหรือเปล่านั่นก็เป็นการตัดสินใจครับเชื่อมโยงกับข้อแรกเลยนี่คือกฎข้อที่5ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6ลงมือทำครับลงมือทำต่อให้เราจะมีความรู้ขนาดไหนอ่านหนังสือเป็นร้อยเป็นพันเล่มแต่ไม่เคยเอาความรู้มาพลิกแพลงกับสถานการณ์จริงเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าบางทีตำราอาจจะไม่ได้ให้คำตอบทุกอย่างผมจึงมักจะบอกเสมอว่าอย่ายึดติดกับตำราครับเวลาจะทำอะไรทั้งธุรกิจการอ่านคนอย่าอิงกับตำราเป็นแค่ตัวชี้นำแต่สถานการณ์
ต่อให้มันจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันแต่มันจะมีความแตกต่างบางองค์ประกอบการยึดติดกับตำราเพียงเดียวอาจจะกลายเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีพอพูดถึงเรื่องของการลงมือทำครับจะมีอยู่ประโยคนึงที่ผมได้ยินตอนเด็กๆค่อนข้างบ่อยอย่ารอให้ตัวเองพร้อมและลงมือทำเพราะถ้าคุณรอคุณก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าวันที่เราพร้อมจริงๆจะไม่มีทางมาถึงเลยผมว่าประโยคนี้เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะหลายครั้งเรารอครับแต่จริงๆเราไม่ได้รอให้ตัวเองพร้อมเรารอเพื่อที่จะมีข้ออ้างให้ตัวเองไม่ลงมือทำหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้แบบนี้ครับความรู้เป็นเพียงอำนาจอย่างหนึ่งแต่มันจะมีค่าเมื่ออยู่ในมือของคนที่ใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้ชนะคือความสามารถในการกระตุ้นตัวเองให้ลงมือทำครับหากความรู้ไม่ได้ถูกนำมาพลิกแปลงมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่กระดาษเปล่าๆที่บรรจุตัวอักษรไว้แต่ที่น่าตลกผมว่าเป็นตรงนี้ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนรู้ว่าถ้าอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จคืออะไรและเขาก็ปรารถนาสิ่งนั้นแต่เขาไม่ลงมือทำสมมติว่าผมอยากมีสุขภาพดีผมก็รู้แหละว่าลึกๆผมต้องออกกำลังกายต้องคุมอาหารแต่ผมก็หาข้ออ้างที่จะไม่ทำและผมก็บ่นว่าทำไมถึงไม่ทำทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่าต้องทำอะไรนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังเจอก็ได้ครับอาจจะเป็นเพราะความสำเร็จมันยากมันท้าทายเราถึงจะต้องมีระเบียบวินัยในชีวิตของตนเองบางครั้งเราอาจจะได้ยินประโยคที่ว่ารวยก่อนเดี๋ยวค่อยดูแลสุขภาพทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคุณจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเพื่อที่จะรองรับความร่ำรวยเพราะถ้าคุณรวยและคุณเสียสุขภาพคุณก็จะต้องเอาความรวยนั่นแหละไปจ่ายค่าดูแลสุขภาพซึ่งคุณอาจจะเสียหายหนักกว่าเดิมก็ได้ไม่มีใครรู้เลยจริงไหมครับดังนั้นผมจะอ่านประโยคนี้ให้คุณผู้ฟังอย่าเสียกำลังใจและอย่าหยุดทำสิ่งที่คุณชอบอย่าปล่อยให้ใครมากระซิบบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรือสิ่งที่คุณทำมันเป็นไปไม่ได้ให้ถามตัวเองว่าคนพูดมีอำนาจอะไรถึงกล้าพูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้แบบนั้นบางคนคิดว่าสิ่งที่คุณฝันมันได้บางคนก็คิดว่ามันทำไม่ได้ไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรพวกเขาคิดถูกทั้งคู่ครับแต่พวกเขาคิดถึงตัวเองพวกเขาไม่ได้พูดกับคุณแต่ตัวคุณต่างหากคิดว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่คุณคิดมันถูกแหละครับจริงๆผมชอบประโยคนี้มากเลยไม่ว่าเราจะเชื่อว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้มันก็ถูกทั้งหมดและคุณเชื่ออะไรอยู่ต่อไปครับกฎข้อที่7จัดการความเครียดอย่างถูกต้องผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังนิทานเรื่องหนึ่งได้เล่าเอาไว้ว่าลูกศิษย์เห็นอาจารย์สามารถทำงานมากมายได้อย่างไม่น่าเชื่อพวกเขาถามว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ทำงานเยอะแต่ดูไม่เคยเครียดเลยดูสงบนิ่งมากอาจารย์ตอบได้ดีมากครับเมื่อเรายืนเราก็ยืนเมื่อเราเดินเราก็เดินเมื่อเราวิ่งเราก็แค่วิ่งเหล่าลูกศิษย์ก็งงครับมันก็ดูไม่น่าจะเป็นเคล็ดลับไม่ใช่เหรอครับเพราะพวกเราก็ทำแบบเดียวกันแต่ทำไมเราที่เป็นลูกศิษย์ถึงมีความเครียดง่ายจังแม้ว่าเราจะมีงานน้อยกว่าอาจารย์เขาตอบมาอีกเวลายืนพวกเธอก็คิดจะเดินซะแล้วเวลาเดินพวกเธอก็คิดจะวิ่งเวลาวิ่งพวกเธอก็คิดจะไปถึงจุดหมายเสียแล้วหากเธอทำแบบนั้นเธอจะมีความสุขในการเดินทางได้อย่างไรผมว่านิทานเรื่องนี้ลึกซึ้งครับเวลาเรายืนเราคิดถึงเรื่องของการเดินเวลาเรากำลังเดินเราคิดว่าเราจะวิ่งไปจนถึงจุดหมายเสียแล้วเราถึงเครียดนั่นเองส่วนหนึ่งของความเครียดก็คือเราไม่ได้เครียดเพราะว่าเราคุมสถานการณ์ไม่ได้ครับเราเครียดเพราะว่าเราคุมตัวเองไม่ได้ผมว่านี่เป็นแก่นสำคัญของความเครียดการคิดว่าการมีงานมากเกินไปจะทำให้เครียดการมีงานมากเกินไปไม่ได้ก่อให้เกิดความเครียดความเครียดไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภายนอกครับเกิดจากเราเลยความผิดอยู่ที่เราหมดเลยมันจะเกิดจากปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์เหล่านั้นดังนั้นตัวงานเองจึงไม่ใช่สาเหตุของความเครียดแต่เป็นวิธีตอบสนองและรับมือกับมันต่างหากต่อไปครับเป็นกฎข้อที่8เรียนรู้วิธีจัดการปัญหาบางครั้งปัญหาในชีวิตก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับอุปสรรคหรือวิกฤตมาแน่ๆครับแต่เขาบอกเอาไว้แบบนี้อย่ายอมแพ้ครับเวลาเจอปัญหาอย่ายอมแพ้เด็ดขาดเพราะถ้าคุณยอมแพ้ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นในทันทีและคุณก็จะเจ็บปวดมากกว่าเดิมมีครั้งหนึ่งครับคุณวินสตันเชอร์ชิลเซอร์วินสตันเชอร์ชิลเขาได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยให้ไปกล่าวปาฐกถาเขากล่าวเพียงแค่ประโยคเดียวอย่ายอมแพ้เป็นอันขาดและเขาก็เดินลงจากเวทีครับเราอาจจะคิดว่าเขาพูดเร็วไปหรือเปล่าเขาพูดสั้นไปหรือเปล่าแต่จริงๆในประโยคนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นสำหรับรัฐบุรุษชราท่านนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ากรอบความคิดของการไม่ยอมแพ้ครับ
เพราะคนที่ยอมแพ้ก็จะแพ้ เราอาจจะทำผิดได้มากมายมหาศาลในชีวิตนี้แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเราอาจจะมีปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เข้ามามันก็เป็นเรื่องที่ยังแก้ไขได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายอมแพ้เท่านั้นแหละทุกอย่างจะจบในทันทีคนที่เคยละทิ้งความฝันจะไม่มีทางเริ่มต้นได้อีกคนที่หยุดฝันย่อมหยุดมีชีวิตด้วยฉะนั้นการไม่ยอมแพ้สำคัญที่สุดเรียนรู้วิธีจัดการกับปัญหาตัวคุณผู้ฟังในตอนนี้รวมถึงตัวผมเองก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขและต้องจัดการให้มันเสร็จแต่เราแค่ต้องไม่ยอมแพ้ครับเราจะหาทางผ่านมันไปได้เสมอพอพูดถึงกฎข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังสือ Make Your Bed ของนายพลแมคลาเรนครับในการฝึกหน่วยรบพิเศษของ Navy SEAL สหรัฐนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหากนักเรียนต้องการล้มเลิกการฝึกหากอยากยอมแพ้ก็เดินไปสั่นระฆังแล้วก็วางหมวกลงที่พื้นครูฝึกเขาจะหว่านล้อมให้นักเรียนครับเนี่ยคุณตื่นเช้ามาลงไปน้ำทะเลเย็นๆออกกำลังกายทั้งวันทั้งคืนคุณไม่เหนื่อยหรือไงคุณก็แค่ไปสั่นระฆังวางหมวกแล้วก็เดินออกไปเท่านั้นเองครูฝึกจะหว่านล้อมแบบนี้ตลอดครับแต่มีประโยคนึงที่นายพลแมคลาเรนเขาบอกถึงแม้ครูฝึกเขาจะหว่านล้อมคุณขนาดไหนแต่ลึกๆแล้วเขาต้องการทดสอบความทรหดในตัวคุณการฝึกนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเป็นการฝึกที่ยากลำบากงานที่คุณจะได้ไปทำในอนาคตเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายและประเทศชาติคุณจะเป็นคนที่ใจสอบไม่ได้คุณจะต้องไม่ยอมแพ้ดังนั้นหากคุณอยากจะล้มเลิกคุณอาจจะเดินไปสั่นระฆังก็ได้แต่ถ้าคุณต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลกอย่ายอมแพ้เด็ดขาดอย่าไปสั่นระฆังเพราะถ้าคุณยอมแพ้กับเรื่องเล็กๆในตอนนี้อนาคตคุณก็จะแพ้ด้วยต่อไปครับหลังจากนี้ผมจะนำกฎที่สำคัญแต่ละส่วนมาให้คุณผู้ฟังผมอาจจะข้ามบางกฎนะครับกฎข้อต่อไปจะเป็นกฎที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณครับเป็น first priority เลยก็ได้ที่แปลว่าลำดับความสำคัญแรกสุขภาพครับ health นั่นเองรักษาสุขภาพนี่เป็นกฎที่คุณควรจะยึดมั่นไปทั้งชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่สุขภาพจะเป็นตัวยืนยันถึงความสามารถในการมีชีวิตของคุณสมมติว่าสุขภาพเปรียบเสมือนรถมูลค่า1 ล้านเหรียญแล้วทั้งชีวิตเราจะต้องใช้เจ้ารถคันนี้แหละไปตลอดชีวิตเลยผมเชื่อว่าเราก็จะต้องดูแลรถคันนั้นอย่างดีทนุถนอมเวลาขับก็จะต้องเช็คสภาพลมยางเช็คสภาพน้ำมันเครื่องของเหลวในรถเช็คอย่างดีเลยถ้าเราขับได้คันเดียวทั้งชีวิตนั่นแหละครับสุขภาพของคุณแต่ก็หลายครั้งที่เราใช้เจ้ารถคันนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแฮงก์สังสรรค์สูบบุหรี่หรือไปทำสิ่งที่มันไร้สาระแปลกไหมครับผมว่าเป็นอะไรที่เราเองก็อาจจะไม่ได้รู้คำตอบที่แน่ชัดแต่ขอให้ดูแลรถคันนั้นคันเดียวที่เรามีในชีวิตดูแลให้ดีครับคำว่าสุขภาพในที่นี้อาจจะไม่ได้รวมถึงสุขภาพกายเพียงเดียวแต่รวมถึงสุขภาพใจด้วยครับคำว่าสุขภาพดีในที่นี้คือไม่ใช่การไม่ป่วยครับแต่สุขภาพดีเป็นมากกว่าการไม่มีโรคสุขภาพดีหมายถึงการมีกำลังวังชามีพลังมีคุณภาพชีวิตและมีความสุขในชีวิตมันจะรวมถึง mental health หรือสุขภาพใจของเราด้วยนั่นเองน่าเจ็บใจครับและน่าเจ็บปวดด้วยที่หลายคนใส่ใจสุขภาพตัวเองตอนที่มันพังไปแล้วแล้วมันกู้คืนยากมากจริงๆฉะนั้นการไม่ปล่อยให้พังการดูแลตั้งแต่วินาทีนี้คือหน้าที่ครับคือหน้าที่ของเราทุกคนเลยถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ 1. เราจะสูญเสียความมั่นคงในชีวิต 2. เราอาจจะกลายเป็นภาระของคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวด้วยซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเจ็บปวดครับหลักการดูแลสุขภาพของหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีคร่าวๆดังนี้ครับกินให้ช้าลงกินให้น้อยลงและสงบขึ้นระหว่างกินผมจะสรุปง่ายๆก็คือกินให้ช้ากินให้น้อยเพราะส่วนใหญ่อาหารทุกวันนี้เรามักจะกินเยอะเกินไปและเวลากินขอให้กินครับอย่าทำอย่างอื่นเท่านี้ก่อนครับเรื่องของการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านรู้ครับหากมีอาหาร2 จานมาอยู่ตรงหน้าทุกท่านจะตอบได้ว่าอาหารแบบไหนที่มีประโยชน์มากกว่ากันทุกท่านตอบได้ครับและดื่มน้ำเยอะๆเคลื่อนไหวให้เพียงพอนอนให้ดีครับผมว่าหลักการดูแลสุขภาพมันเรียบง่ายมากคำว่าเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าทำได้ง่ายๆนะครับเพราะมันจะต้องใช้ความสม่ำเสมอและใช้ความมีวินัยเข้ามาจับแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ว่าต้องเริ่มต้นอย่างไรขอแค่ลงมือทำครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่14ในหนังสือเล่มนี้นะครับทุ่มเทเต็มที่ 110%พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าทำครึ่งๆกลางๆทำให้เต็มที่งานอดิเรกชีวิตส่วนตัวไม่ว่าคุณจะทำอะไรโฟกัสจดจ่อและทำให้เต็มศักยภาพที่สุดนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกเอาไว้ว่า
นักข่าวเคยไปถามแชมป์โลกยกน้ำหนักชาวบัลแกเรียคนหนึ่งเวลาคุณฝึกยกน้ำหนัก10 ครั้งครั้งไหนสำคัญที่สุดคำถามอาจจะดูแปลกๆครับแต่คำตอบน่าสนใจกว่าแชมป์โลกคนนั้นตอบว่าครั้งที่11เห็นอะไรไหมครับนักข่าวถามว่ายกน้ำหนัก10 ครั้งครั้งไหนสำคัญที่สุดแชมป์โลกคนนี้ตอบมาเต็มปากเลยว่าครั้งที่11นั่นหมายความว่าคุณจะต้องพุชหรือแตะขีดจำกัดของตัวเองบ่อยๆครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการกีฬามันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับงานถ้าเราทำงานแบบขอไปทีเราอาจจะเรียกว่าเช้าชามเย็นชามชีวิตของเราจะไม่ก้าวหน้าเลยอย่าลืมนะครับการก้าวหน้าและการเติบโตเป็นรหัสพันธุกรรมของเราถ้าเราไม่เติบโตเราจะเจอความทุกข์โดยไม่รู้ตัวครับถึงแม้เราจะอยู่ที่เดิมก็ตามหากคุณทำอะไรแล้วรู้สึกว่าคุณเริ่มติดคุณเริ่มเจอขีดจำกัดของตัวเองคุณเดวิด สก็อกกินครับเขากล่าวเอาไว้ว่าในช่วงเวลานั้นคุณแค่ถึง 40% ของตัวเองคุณจะต้องผลักจิตใจของคุณไปด้วยร่างกายของคุณอาจจะเหนื่อยแต่เชื่อเถอะครับจิตใจของคุณยังไม่ได้มาร่วมงานด้วยถ้าจิตใจของคุณมาร่วมงานคุณจะไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองคิดนักกีฬาทุกคนรู้ว่าการทำซ้ำๆที่เพิ่มขึ้นโดยที่ตัวเองไม่ไหวแล้วจุดนั่นแหละจะช่วยพวกเขาเติบโตได้มากที่สุดนี่คือความคิดของผู้ชนะและเป็นความคิดที่ทุกคนมีครับสำหรับที่คนที่เป็นผู้ชนะคนที่เข้าใจเรื่องนี้จะสนุกและมีความสุขที่ได้ทุ่มเทกับเรื่องอะไรก็ตามจนสุดความสามารถคติหนึ่งของพวกเขาก็คืออะไรที่ทำไม่ได้ก็ทำมันจนกว่าจะได้นั่นแหละทำจนกว่ามันจะสำเร็จถึงตอนนี้จะยังทำไม่ได้แต่อนาคตมันจะต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นแน่ๆคนแบบนี้จะรู้สึกเจ็บปวดแทบทนไม่ได้หากไม่บรรลุเป้าหมายพวกเขาจะดูถูกตัวเองหากไม่ได้ลงมือทำตามแผนดังนั้นความสำเร็จและผลลัพธ์ที่สมปรารถนาเป็นทางเลือกเดียวที่เขาจะทำให้มันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ครับเขากล่าวเอาไว้แบบนี้ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ดีล้มเหลวบ่อยๆก็เป็นสิ่งที่ดีการรับมือกับพื้นที่ความเจ็บปวดทำให้แชมเปี้ยนแตกต่างจากคนธรรมดาเขาชอบความเจ็บปวดที่ทำให้ตัวเขาได้เป็นแชมเปี้ยนคุณผู้ฟังอยากเป็นคนธรรมดาหรืออยากเป็นแชมเปี้ยนครับอยู่ที่ท่านเลือกเลยหากอยากเป็นแชมเปี้ยนหากอยากเป็นผู้ชนะในชีวิตพุชลิมิตแตะขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ไม่ว่าคุณจะมีความฝันในเรื่องอะไรก็ตามอย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆหากคุณทำสิ่งที่ง่ายอย่างเดียวเลยคุณก็จะได้ผลลัพธ์ง่ายๆแต่หลายครั้งผลลัพธ์ความสำเร็จของเรามันยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับคุณก็จะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยผมจะข้ามมาที่กฎข้อที่28นะครับต่อจากนี้สำหรับกฎข้อนี้ครับห้อมล้อมตัวเองด้วยคนต้นแบบอาจจะไม่ได้เกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ซะทีเดียวครับแต่เราควรจะมีใครสักคนที่เขาเคยสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งและเราต้องการบทเรียนจากเขานี่แหละมาประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองนี่คือความจำเป็นที่ว่าทำไมเราจะต้องมีคนต้นแบบถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะมีทิศทางไปทางไหนหนังสือเล่มนี้เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับไม่มีอะไรที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณมากกว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณมันอาจจะฟังดูเกินจริงแต่ในฐานะจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ความสัมพันธ์มันมีผลแบบนั้นจริงๆครับมันจะเปรียบเสมือนได้แบบนี้เลยตัวคนอื่นครับเป็นเครื่องเจียหินและตัวเราเป็นก้อนหินแต่ละคนที่เราพบเจอก็จะมาขัดเกลาและตอกหินเพื่อให้เรามีรูปร่างตามที่เขาต้องการทุกคนที่อยู่ใกล้เราจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างยากที่จะแก้ไขได้ครับหากไม่ต้องเจอกับคนอื่นคุณก็จะยังเป็นคนเดิมแต่การพบเจอกับผู้คนทุกครั้งมันจะมีอิทธิพลและย้อมสีตัวตนของคุณเสมอคำถามก็คือคุณจะต้องเจอคนแบบไหนล่ะถึงจะทำให้คุณกลายเป็นก้อนหินที่งดงามที่สุดส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นคนที่ดีใช่ไหมครับเป็นคนที่มีอิทธิพลด้านบวกเป็นคนที่มีความคิดแบบผู้ชนะนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบได้สั้นๆเลยครับหากคุณต้องการคำแนะนำควรถามเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ที่จะฟังคำแนะนำจากคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอย่างไรส่วนใหญ่คำแนะนำของคนเหล่านั้นจะเป็นการหาเหตุผลสำหรับสถานการณ์ของตัวเองมากกว่าผมชอบตรงนี้ที่เขาเขียนไว้ครับหากมีคนไปถามเขาว่าความสำเร็จคืออะไรมีครั้งหนึ่งเบสซีเอสแตนลีย์เขาได้กล่าวเอาไว้แบบนี้คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ใช้ชีวิตได้ดีหัวเราะบ่อยมีความรักเป็นคนที่สมควรได้รับความเคารพจากคนฉลาดได้รับความรักจากเด็กๆเป็นคนที่พบช่องว่างและเติมเต็มด้วยชีวิตเป็นคนที่ทำตามหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและมุ่งมั่นไม่ว่าจะด้วยดอกไม้งดงามที่เขาปลูกบทกวีที่แต่งจนจบหรือช่วยเหลือจิตวิญญาณของผู้คนคนเหล่านี้ไม่เคยขาดแคลนความสำนึกคนเขายกย่องความสวยงามของโลกและไม่ละเลยที่จะแสดงออกคนที่เห็นสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผู้อื่น
เขาทุ่มเทอย่างดีที่สุดชีวิตของเขาจึงเป็นแรงบันดาลใจและเมื่อเราได้นึกถึงพวกเขาเราจะรู้สึกว่าเราได้รับพรนี่คือนิยามคำว่าคนประสบความสำเร็จครับคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับไม่มีประโยคไหนที่เขาพูดถึงเรื่องของฐานะหรือตัวเลขทางการเงินเลยนี่ก็เป็นกฎข้อที่28ที่ผมนำมาให้ต่อไปผมจะข้ามมาที่กฎข้อสุดท้ายเลยเป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้คุณผู้ฟังจงเป็นอินทรีอย่าเป็นเป็ดนกอินทรีเป็นนกที่สง่างามมากสามารถร่อนเหินไปได้อย่างอิสระแต่ทุกท่านครับหากทุกท่านเคยได้ฟังประวัติของนกอินทรีมันถูกเลี้ยงมาด้วยความทรหดครับนกอินทรีเวลามันออกลูกมันจะให้ลูกๆของมันอยู่ในรังที่มีหนามปูรองอยู่จนกว่ามันจะโตขึ้นนกอินทรีจะค่อยๆเอาหนามออกเพื่อที่จะฝึกความทรหดให้กับลูกๆของมันจนวันหนึ่งเมื่อลูกอินทรีเริ่มโตขึ้นเริ่มเหมือนจะบินได้แล้วแม่ของนกอินทรีครับก็จะจับลูกของมันนั่นแหละขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยลูกลงมาเลยบินได้บินไม่ได้ไม่รู้แต่ต้องบินให้ได้เพราะถ้าบินไม่ได้จะตกลงมาตายนี่คือรูปแบบการเลี้ยงลูกของอินทรีครับในชีวิตของเราจะมีทางเลือกว่าเราอยากเป็นอินทรีหรือจะเป็นเป็ดหากมองผิวเผินเป็ดอาจจะดูคล้ายกับอินทรีแต่ความจริงมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหากเราสังเกตเราจะรู้ทันทีว่าเป็ดเป็นแบบไหนและอินทรีเป็นแบบไหนสัตว์ทั้งสองบินได้แต่อินทรีจะบินทะยานทั่วท้องฟ้าส่วนเป็ดจะอยู่ติดกับผืนน้ำให้มากที่สุดลักษณะเด่นของเป็ดคือเสียงร้องกาบๆของมันครับเป็ดร้องทั้งวันเวลาตื่นเช้าก็ร้องเวลากินอาหารก็ร้องเวลาไม่ถูกใจอะไรก็ร้องเวลาเป็ดตัวอื่นขโมยอาหารมันก็ร้องกาบๆเวลาไม่ได้อะไรดั่งใจก็ร้องการเอาแต่ร้องแทนที่จะลงมือทำเป็นหลักการของมันครับซึ่งเป็นหลักการที่แย่มากแต่นกอินทรีครับจะลงมือทำหากต้องการอาหารจะไม่ร้องครับออกไปลงมือทำเลยออกไปล่าเหยื่อเลยและอย่างที่ผมบอกครับวิธีเลี้ยงลูกของมันก็ทรหดมาตั้งแต่มันเกิดแล้วเป็ดน้อยจะเรียนรู้จากฝูงของมันก็คือวิธีการร้องกาบๆไปทั้งชีวิตแต่อินทรีจะเรียกร้องจากฝูงวิธีสอนลูกของอินทรีสามารถสะท้อนถึงความทรหดในชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อรังของนกอินทรีจะอยู่ลำบากมากขึ้นแล้วค่อยๆรื้อเอากิ่งก้านใบไม้ออกทำให้ลูกนกอินทรีต้องนอนบนกิ่งไม้โล้นๆแข็งๆไม่นานพวกมันก็จะทนไม่ได้และก็เริ่มบินหากนกอินทรีหรือลูกอินทรีมีตัวไหนขี้ขลาดพ่อแม่อินทรีก็จะจับโยนลงจากรังซึ่งแน่นอนครับตายครับนกอินทรีจะทำให้ลูกๆของมันและสภาพแวดล้อมรอบตัวเติบโตอินทรีจะไม่ทนกับการหยุดนิ่งและเกียจคร้านพวกมันคาดหวังสิ่งรอบตัวพวกมันท้าทายสภาพแวดล้อมดังนั้นอินทรีจึงเป็นผู้มีอิทธิพลและมีบุคลิกความเป็นผู้นำนั่นเองอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ครับจึงทำให้นกอินทรีมักจะเป็นตราสัญลักษณ์ขององค์กรที่สำคัญหรือแม้แต่ของประเทศคุณผู้ฟังล่ะอยากให้สัตว์ตัวไหนอยู่บนตราสัญลักษณ์ชีวิตของท่านครับผมเชื่อว่าเราทุกคนอยากได้นกอินทรีนั่นเองนี่ก็เป็นบทสุดท้ายที่ผมนำมาให้ครับเป็นความคิดของผู้ชนะความสำเร็จมันก็ไม่ได้มีมิติเดียวใช่ไหมครับหากเราสังเกตดูดีๆมันมีหลายด้านมากสุขภาพการทำงานการใช้ชีวิตการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นการกล้าตัดสินใจมันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จหมดเลยมันมีหลายมิติครับแต่สุดท้ายแล้วจุดประสงค์ที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่นาทีแรกของคลิปนี้ก็คือการเป็นผู้ชนะผู้ชนะจะมีชีวิตที่สำเร็จผู้ชนะจะเป็นผู้เปิดใจกว้างไม่ต้องการความจริงหนึ่งเดียวหรือความสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะได้ความสุขเพราะเขารู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีทางสมบูรณ์แบบเพราะเราก็จะต้องเติบโตไปเรื่อยๆพวกเขาตระหนักว่าทุกกระบวนการของชีวิตนำมาซึ่งความสุขได้ผู้ชนะจะมีความสุขกับชีวิตอย่างเต็มที่และใช้ชีวิตตามกฎของผู้ชนะซึ่งเป็นกฎผู้ชนะของพวกเราเองกฎเหล่านี้จะเป็นเข็มชี้ทางสู่ความสุขสูงสุดในชีวิตทุกช่วงขณะของเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างผู้ชนะมันคือช่วงขณะของเวลาที่คุ้มค่าครับนั่นหมายความว่าหากเรามีชีวิตแบบผู้ชนะได้ก็เท่ากับเราใช้ชีวิตเป็นชีวิตจะเป็นสิ่งที่ยืนยาวถ้าเราใช้มันเป็นครับนี่ก็เป็นบทสรุปจากหนังสือกฎ30ข้อจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้ชนะครับเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนเป็นเนื้อหาที่อ่านสนุกครับอ่านง่ายคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้วิดีโอกับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้จากช่อง The Secret Diary ครับเป็นความรู้ที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เอามาถ่ายทอดในช่องหลักเท่าไหร่เป็นความรู้ที่น้องวินเขาเอามาสัมภาษณ์ผมนั่นเองหากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ Secret Diary เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับและในวันนี้ครับขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ
ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ